กินก็กินจนหมดมิลิวยิ้มหวานเร็ว นี่หวานไง จ้องตากันก่อนนี่จ้องตาจ้องตา เธอระวังมันม่วงนะ จ้องตา ไว้แก้วมีคอนเทนต์เยอะ ได้คอนเทนต์เยอะเลยวันนี้อ่ะเฮ้ยวันนี้มิลิวจัดให้ดูวันนี้มิลิวอารมณ์ดีจะหมดละวันนี้อารมณ์ดีจัดให้เยอะเลยดูจ้องตา ก้อนขี้โกงเลยตามันอ่ะ เจ้าเล่ห์มาก เดี๋ย นะ วตามันขี้โกงนะ วันนี้เจ้าเล่ห์นะ ริ้วต้อง จ้องตาแม่เร็ว เดินทับตาหวาน จ้องตาแม่ดาว ปวดหัวไว้ปวดหัว เออ ร้อนไงร้อน ดูอ่ะวนดู เผ็ดอ่ะเผ็ด เผ็ดละดูอ่ะ แล้วพี่เอกก็ไม่กล้า พี่เอกรักได้ในคนลอยๆว่ะ ดูนิ้ว ไม่พูดว่ะก็เลยไปบอกพี่เสยก็ไม่ก ฮะ ล้า อารมณ์ดีเหรอพี่ริวอารมณ์ดีที่สุดได้ป่ะ